คุณแม่เคยรู้สึกน้อยใจไหมคะ เวลาที่ผิดใจกันทีไร ลูกก็มักจะหยิบเอาเรื่องราวเมื่อ10หรือ20ปีก่อน ที่เราเคยเผลอทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ กลับมาตัดพ้อเราเสมอ จนเราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า เรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้ว จะรื้อฟื้นขึ้นมาอีกทำไม แต่คุณแม่คะ ความจริงแล้วภายใต้คำต่อว่าเหล่านั้น มันอาจไม่ใช่การขุดคุ้ยเพื่อเอาชนะเราเลยค่ะ แต่มันเป็นเสียงของเด็กน้อยในวันนั้นที่ต้องแบกกระเป๋าเป้บรรจุก้อนหินแห่งความเสียใจมาเนิ่นนานจนถึงวันนี้ที่เขาเดินต่อไปไม่ไหวและกำลังส่งเสียงร้องขอให้แม่ช่วยปลดกระเป๋าความเจ็บปวดใบนี้ลงจากหลังให้เขาต่างหากค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้วแม่แก้วค่ะวันนี้แม่แก้วจะพาคุณแม่มาถอดรหัสความรู้สึกของลูกพร้อมแจก1ประโยคทองคำที่จะช่วยดับไฟในใจเขาให้อยู่หมัดโดยที่คุณแม่ไม่ต้องรู้สึกแบกรับความผิดและไม่ต้องคอยโทษตัวเองกับอดีตที่ผ่านมาอีกต่อไปค่ะเรามาใช้เวลาตรงนี้เพื่อเปลี่ยนรอยแผลในอดีตให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับครอบครัวของเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณแม่คะก่อนที่เราจะไปถึงประโยคทองคำประโยคนั้นแม่แก้วอยากชวนคุณแม่ลองจินตนาการถึงก้อนหินแห่งความเสียใจที่ลูกต้องแบกรับมาตลอดชีวิตกันก่อนค่ะในตอนที่เขาเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆเขาถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องแบกก้อนหินเหล่านี้เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินแห่งความรู้สึกที่ว่าแม่ไม่มีเวลาให้ก้อนหินของการถูกนำไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก้อนหินแห่งคำพูดที่เผลอทำร้ายจิตใจในวันที่แม่เหนื่อยล้ารวมไปถึงก้อนหินที่หนักหน่วงที่สุดอย่างความรู้สึกที่ว่าแม่ไม่รักหรือความอ้างว้างที่รู้สึกว่าในวันที่เขาหวาดกลัวที่สุดไม่มีใครปกป้องเขาได้เลยตอนนั้นเขาตัวเล็กนิดเดียวค่ะเขาไม่รู้วิธีจัดการกับความเจ็บปวดและยังไม่รู้วิธีที่จะวางมันลงด้วยตัวเองด้วยเขาจึงทำได้แค่จำใจแบกมันไว้บนบ่าเล็กๆเดินผ่านการเวลามาจนถึงปัจจุบันและเมื่อเราเข้าใจถึงน้ำหนักของก้อนหินที่ลูกต้องแบกรับมาตลอดชีวิตแล้วแม่แก้วอยากพาคุณแม่ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนมุมมองครั้งสำคัญค่ะเวลาที่ลูกขุดเรื่องราวในอดีตขึ้นมาต่อว่าเราอย่างเกรี้ยวกราดหรือร้องไห้ฟูมฟายเรากับโลกจะถล่มทลายสิ่งแรกที่แม่แก้วอยากชวนคุณแม่ลองทำคือการสูดลมหายใจลึกๆตั้งสติและท่องไว้ในใจให้แม่นยำเลยนะคะว่าคนที่กำลังยืนตัดพ้อต่อว่าระบายความเจ็บปวดหรือร้องไห้อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ไม่ใช่ลูกวัย30ปีที่โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วแต่เขากำลังนั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กอายุ8 ขวบคนเดิมที่ติดอยู่ในร่างของผู้ใหญ่ต่างหากค่ะนี่คือหลักการทางจิตวิทยาที่อธิบายถึงเด็กน้อยในก้นบึ้งของหัวใจที่ยังคงมีบาดแผลเด็กอายุ8 ขวบในวันนั้นเขาเพิ่งจะหาเสียงของตัวเองเจอในวันนี้ค่ะในอดีตเขากลัวแม่โกรธกลัวแม่ไม่รักเขาจึงต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้กัดฟันทนแบกกระเป๋าเป้ที่หนักอึ้งแต่ในวันนี้ที่เขาเติบโตพอและรู้สึกว่าตัวเองมีความเข้มแข็งพอเขาจึงกล้าที่จะเปล่งเสียงออกมาสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารผ่านความเกรี้ยวกราดหรือการรื้อฟื้นอดีตแท้จริงแล้วมันคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังก้องมาจากก้นบึ้งของหัวใจเขาแค่กำลังบอกเราว่าตอนนั้นหนูเจ็บปวดมากนะแม่ช่วยกอดหนูหน่อยได้ไหมแม่ช่วยมองเห็นความเจ็บปวดของหนูในวันนั้นทีเมื่อคุณแม่มองทะลุผ่านท่าทีที่ดูก้าวร้าวและมองเห็นภาพเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้เพราะแบกของหนักมานานแม่แก้วเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่ากำแพงแห่งความโกรธและการตั้งป้อมป้องกันตัวในใจของคนเป็นแม่จะค่อยๆทลายลงเหลือเพียงความจริงข้อเดียวก็คือความรักที่คุณแม่มีให้กับลูกค่ะในอดีตที่เราทำพลาดไปเราไม่ได้ทำเพราะเราเกลียดลูกแต่เราทำไปเพราะในวินาทีนั้นเราเองก็เหนื่อยล้าจากการหาเงินเลี้ยงครอบครัวเรามีความเครียดสะสมหรือเราเองก็มีบาดแผลจากการถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆเช่นกันสาเหตุที่เรามักจะตั้งป้อมป้องกันตัวเวลาลูกรื้อฟื้นอดีตเป็นเพราะลึกๆแล้วเรารู้สึกผิดและรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกตัดสินว่าล้มเหลวแต่คุณแม่คะ
การยอมรับว่าอดีตเราเคยทำพลาดไม่ได้แปลว่าคุณแม่เป็นแม่ที่ล้มเหลวนะคะ คุณแม่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ100%ก็สามารถเป็นแม่ที่ดีและเป็นที่รักของลูกได้ค่ะ การลดเกราะป้องกันตัวลงและมองความเจ็บปวดของลูกด้วยสายตาแห่งเมตตาคือกุญแจดอกแรกที่จะไขไปสู่การเยียวยาความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานให้กลับมาประสานกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ และเมื่อเราได้กุญแจดอกนี้มาไว้ในมือแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือไขประตูบานนั้นค่ะ แม่แก้วเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ลึกๆแล้วเรามักจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่า เราอาบน้ำร้อนมาก่อน การต้องมายอมรับผิดหรือลดทิฐิลงกับลูกที่อายุน้อยกว่า มันอาจจะฝืนความรู้สึกและไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ถ้าเราลองถามหัวใจตัวเองดูดีๆ ระหว่างทิฐิของเรากับความเจ็บปวดของลูก อะไรคือสิ่งที่เราแคร์และอยากปกป้องมากกว่ากันคะ การยอมลดอัตราลงไม่ได้แปลว่าเราพ่ายแพ้หรือสูญเสียความเคารพในฐานะแม่เลยนะคะ แต่มันคือความกล้าหาญที่สุดที่เราเลือกจะใช้ความรักนำทางต่างหากค่ะ และเมื่อเราก้าวข้ามกำแพงทิฐินี้มาได้ เราจะเลิกพยายามหาเหตุผลมาแก้ตัวให้กับเรื่องราวในอดีตค่ะ คุณแม่คะ อดีตเป็นสิ่งที่เราย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่เราสามารถใช้หลักปัจจุบันขณะเพื่อเยียวยาแผลใจให้ลูกได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ การเยียวยาเริ่มต้นง่ายๆด้วยการเป็นผู้ฟังที่ใจกว้างค่ะ เวลาที่เขาระบายความตัดพ้อออกมา สิ่งที่คุณแม่ต้องทำคือตั้งสติ ท่องไว้ในใจว่านี่คือเด็กน้อย8 ขวบ แล้วนิ่งและฟังค่ะ ฟังด้วยหัวใจที่อยากรู้ว่าเขาเจ็บตรงไหน โดยไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามหาเหตุผลมาแย้ง และไม่ต้องอธิบายว่าตอนนั้นเราจำเป็นแค่ไหน ฟังเพื่อให้เขารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยสำหรับเขาแล้วจริงๆ และเพื่อให้การสื่อสารในวินาทีนั้นง่ายขึ้น แม่แก้วมีสูตรลัดที่เรียกว่าคัมภีร์ประโยคทองคำมาฝากค่ะ คุณแม่สามารถจดจำหรือจะแคปหน้าจอที่แม่แก้วขึ้นข้อความไว้ให้เซฟเก็บไว้เตือนใจตัวเองก็ได้นะคะ เรามาเริ่มเช็คกันดูก่อนค่ะว่า เวลาที่เกิดความขัดแย้ง มีคำพูดไหนบ้างที่เป็นประโยคต้องห้ามที่เราไม่ควรพูดออกไปเด็ดขาด อย่างประโยคแรกที่เรามักจะเผลอกันบ่อยๆ ก็คือ ก็ตอนนั้นแม่เหนื่อย ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก จะเอาอะไรนักหนา คุณแม่ทราบไหมคะว่า ประโยคนี้คือการปกป้องตัวเอง ซึ่งจะทำให้ลูกรู้สึกทันทีว่า ความเจ็บปวดของเขาเป็นภาระ และไม่มีความสำคัญเลยในสายตาแม่ค่ะ ประโยคต้องห้ามประโยคที่สองก็คือลืมมันไปเถอะ เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้ว จะเก็บมาคิดให้รกสมองทำไมคำพูดนี้คือการปฏิเสธความรู้สึกของลูกอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มันเหมือนเรากำลังบอกเขาว่า แผลที่กำลังเลือดไหลของเขานั้นไม่มีอยู่จริง และอีกประโยคที่ต้องระวังเลยก็คือ แม่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะทำไมถึงมองไม่เห็นความดีของแม่บ้าง ชอบจับผิดกันจัง ประโยคนี้คือการทวงบุญคุณค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะยิ่งสร้างความรู้สึกผิด และผลักลูกให้ถอยห่างจากเราออกไปไกลกว่าเดิมค่ะ ทีนี้พอเราตัดประโยคต้องห้ามเหล่านี้ทิ้งไปได้แล้ว เรามาดูกันค่ะว่า แล้วคำพูดแบบไหนล่ะ ที่จะเป็นประโยคทองคำที่ช่วยเยียวยา และปลดล็อกหัวใจลูกได้จริงๆ เมื่อลูกเริ่มระบายความเจ็บปวดออกมา ขอให้คุณแม่สูดหายใจลึกๆ วางอัตตาลง สบตาเขาด้วยความเมตตา ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุด แล้วเปล่งประโยคนี้ออกมาค่ะ แม่เพิ่งรู้ว่าตอนนั้นหนูเจ็บปวดขนาดนี้ แม่ขอโทษนะลูก ที่ตอนนั้นแม่ดูแลหัวใจหนูได้ไม่ดีพอ จนปล่อยให้หนูต้องแบกความเสียใจเอาไว้คนเดียว ถ้าแม่ย้อนเวลากลับไปได้ แม่จะทำมันให้ดีกว่านี้จริงๆ คุณแม่ทราบไหมคะว่าทำไมประโยคนี้ถึงทรงพลัง และช่วยดับไฟในใจลูกได้อยู่หมัด นั่นเป็นเพราะประโยคนี้มันเข้าไปทำหน้าที่ปลดล็อกความรู้สึกของลูกครบทุกมิติเลยค่ะ การที่เราบอกว่า แม่เพิ่งรู้ว่าหนูเจ็บปวด มันคือการทำให้เขารู้สึกว่า บาดแผลของเขาถูกมองเห็นแล้วจริงๆ ส่วนการเอ่ยคำขอโทษโดยไม่แก้ตัว มันคือการแสดงความรับผิดชอบ และประโยคสุดท้าย มันคือการบอกรัก และยืนยันว่าเขาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเราค่ะ
และเคล็ดลับสำคัญที่สุดของประโยคนี้ก็คือเมื่อพูดจบแล้วเราจะไม่พูดคำว่าแต่ตามหลังเด็ดขาดเลยนะคะเราจะไม่แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเพราะทันทีที่เราหลุดคำว่าแต่ออกไปพลังการเยียวยาทั้งหมดจะพังทลายลงทันทีค่ะคำขอโทษของเราจะกลายเป็นคำแก้ตัวและลูกจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็ยังคงหาเหตุผลมาปกป้องตัวเองและไม่ได้เข้าใจความเจ็บปวดของเขาจริงๆการที่เรากล้าเอ่ยคำขอโทษโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ได้หมายความว่าคุณแม่พ่ายแพ้หรือยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่ที่ล้มเหลวนะคะแต่มันคือวินาทีที่คุณแม่แสดงความกล้าหาญที่จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของลูกอย่างแท้จริงค่ะคุณแม่คะมาถึงตรงนี้คุณแม่คงพอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่ลูกขุดเรื่องราวในอดีตขึ้นมาต่อว่าเราจนเราเผลอตั้งคำถามว่าเรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วจะรื้อฟื้นขึ้นมาอีกทำไมแท้จริงแล้วการรื้อฟื้นของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรามาตามหาคนผิดหรือมานั่งพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดในอดีตเลยค่ะแต่มันคือโอกาสในปัจจุบันขณะตั้งหากค่ะที่เปิดทางให้เราได้เลือกใหม่อีกครั้งคุณแม่เลือกได้นะคะว่าต่อจากนี้ไปเราอยากจะเป็นกำแพงหนาๆที่ลูกวิ่งมาชนกี่ทีเขาก็มีแต่จะบาดเจ็บหรือเราอยากจะเป็นเบาะนุ่มๆที่พร้อมจะโอบรับความเสียใจของเขาเพื่อให้เขามีแรงก้าวเดินต่อไปในโลกใบใหญ่ใบนี้การเอ่ยคำขอโทษจากหัวใจคือการประกาศให้ลูกรู้ว่าแม่รักลูกมากกว่าทิฐิของตัวเองและนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเป็นแม่ค่ะทันทีที่คุณแม่พร้อมจะเปิดใจเข้าใจและรับฟังเขาอย่างลึกซึ้งวงจรของความเจ็บปวดที่อาจจะเคยส่งต่อกันมาจะถูกหยุดลงที่รุ่นของเราทันทีค่ะและเมื่อนั้นบ้านที่เคยร้อนเป็นไฟจะกลับมาเป็นเซฟโซนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนในครอบครัวอีกครั้งเพราะของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กับลูกได้ในวันที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ความสำเร็จหรือทรัพย์สินเงินทองหรอกค่ะคุณแม่แต่มันคือหัวใจที่ได้รับการเยียวยาและพื้นที่ปลอดภัยที่เรียกว่าบ้านและมีเราคอยกอดเขาอยู่ในนั้นเสมอค่ะหากคุณแม่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์และพอจะช่วยปลดล็อกความรู้สึกในใจได้แม่แก้วฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ไปให้คุณแม่ท่านอื่นๆที่อาจจะกำลังเจอกับสถานการณ์เดียวกันด้วยนะคะหรือคุณแม่ท่านไหนที่อยากร่วมสนับสนุนช่องเล็กๆของเราสามารถส่งกำลังใจผ่านการกดปุ่ม Super Thanks ให้แม่แก้วได้เช่นกันค่ะแม่แก้วขอบพระคุณทุกๆการติดตามและทุกการสนับสนุนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ